วัสดีครับตอนนี้อยู่ในช่องโชกุนชาแนลวันนี้เรามาเที่ยว สถานี สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ ป่า ช่องกำบลนะครับ โอเคครับ ผมไปดูนกกาคังกับนกเงือกไปแล้วแล้วก็ไก่ฟ้าหลังเห่า ไก่ฟ้าหลังเทานะครับ ไก่ฟ้าหลังเทาก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยว่านี่เลย ไก่ฟ้าหลังเทานี่นะฮะมีหลายกรงเลย แต่ละกรงก็จะมีประมาณ 2-3 ตัวเลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับ แล้วคุณลองมันกินเด็กไหมได้ดูมันกินเด็ก หลายตัวเลยนะครับแต่ตรงนู้นก็มีว้าว เป็นคู่เลย มันอยู่กันเป็นคู่นะครับใช่จ้าใช่จ้า คู่ตัวนี้กินอาหารมีบ้านด้วยค่อยทำบ้านให้สวัสดี สวัสดีทำอะไรจันจะฉีกกระดาษให้ดูฉีกใบไม้ให้ดูนะ ต่อไปก็จะมาดูไก่ฟ้าหลังขาวนะครับ ไก่ฟ้าหลังขาวใช่ไหมนี่นะครับด้านในก็จะเป็นแบบนี้เห็นไหมครับน้าผมจะซูมให้ดู ตัวผู้มันสวย ใช่มีตัวผู้กับตัวเมียตัวผู้จะเป็นหลังขาวยังไม่หลุดหางยาวๆแบบนี้เลยมีให้ดูแบบเยอะมากเลยหลายกรงเลยนะครับ ก็จะถึงสัตว์อันตรายนะครับ สัตว์อันตรายคืออะไร มีหมีควายด้วย มีหมีควายด้วย เดี๋ยวผมพาไปดู โอเค ดูสัตว์ตัวอื่นก่อนมันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆเลย นี่อันนี้คือไก่ฟ้าหลังขาวนะครับ ก็จะมีกรงแบบเยอะมากเลยนะครับ มีทั้งไก่ป่า เดี๋ยวไปนับตัวนี้นะครับ อันนี้ไก่ธรรมดา อันนี้ไก่ป่าใช่ตรงหูมันจะเป็นท็อปดูไก่ป่าที่ไปดูไก่ป่าที่มันทำไมหลายตัวกัน ชุดนี้ไก่ธรรมดา อ๋อไก่ป่ามันจะดูตรงหูมันเนี่ยไม่ใช่โชกุนมันจะมีแบบเป็นติ่งมันจะเป็นสีขาวๆโชกุนรู้เปล่าว่าตัวไหนตัวผู้ รู้ครับ ตัวไหนตัวที่มีอะไร ตัวนี้ที่มันจะส มี วย หน ก อ ว่า นใช่นกขุนทอง ทำไมตอนมันเดินไม่ชอบทำคออย่างนั้น อันนั้นไก่ หรือว่านก นี่ทำอะไรคนคุยดิสวัสดีเจ้าแก้วขุนทองเหรอแก้วจ๋าทำอะไร วันนี้น้องแก้วมาเที่ยว กินอะไรหรือยัง หิวข้าวยังต่อไปมาดูแพลคอนนะครับ อุ้ยเหม็นมากเลย ตอนนี้กลิ่นแรงมากเลยวันนี้แล้ว เกียนขึ้นมา มาดูเรานะ วันนี้แล้วว้าวอย่าวังมันสลัด เมื่อกี้มันสะบัดโดนผมเลยครับ จะแสดงว่าต้องเป็นตัวผู้ตัวเมียเนาะอยู่ด้วยกัน มองไม่ออกเลยไหนตัวผู้ มันชอบเล่นน้ำล้ม มันได้น้ำได้ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูสิ่งที่มันน่ากลัว ไปอีกแล้ว มันคืออะไรโชกุนเราไปลุ้นกันเลยเนาะมันคืออะไรโชกุน กลัวมากผมไม่กล้าไปเลย เอ๊ะ ผมวิ่งหนีคนแรกเลยกรงนั้นเลยครับครูเนี่ยไม่ปิดข้างบนไว้ใช่ไหมครับ เป็นสัตว์ที่กิน อันนี้เดี๋ยวผมบอกให้ผมไม่บอกชื่อมันว่ามันคือสัตว์อะไรแต่มันน่ากลัวมาก น่ากลัวมากใช่ไหม มันไม่ปิดข้างบนไว้เลยเขาไม่ปิดข้างบนไว้ด้วย เดี๋ยวพี่โชว์พาไปดูไหม กินปลาเล็บยาว มันจะตะโกนแบบไหนมันร้องแบบไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเดี๋ยวพี่โชว์ค่อยๆไปดู หัว นี่นะครับ เดินออก เดี๋ยวพี่โชว์
พี่โชกุนจะพาไปดูสัตว์ที่ดุร้าย แล้วก็กินปลาเป็นอาหาร ตัวสีดำใหญ่ เราค่อยๆย่องเข้าไป ย่องเข้าไป มันมีสองตัวนะครับ นั่นก็คืออะไรลูก อันนี้เขาเรียกว่าหมีควาย ไม่ใช่ อันนี้หมีธรรมดา เหรอเชื่อบอกว่าอันนี้คือหมีธรรมดาครับ ตัวใหญ่มากเลยอยู่เป็นคู่ตัวใหญ่มาก วันนั้นที่โชกุนมานะครับ มันกระโดดขึ้นใส่โชกุนร้องมันไหนโชกุน มันไม่ได้กระโดดขึ้นใส่ผมอะค่ะมันกระโดดขึ้นมา มันยืนสองขาตัวสูง มันสูงเท่ากรงเหล็กเนี่ย สูงกว่าเนี่ยอีก สวัสดี นายชื่ออะไร บอกเรามาเดี๋ยวนี้ ยังไงโชกุนรู้สึกยังไงครับเมื่อกี้ หายกลัวแล้ว ตอนนี้ไม่ค่อยดุเนาะ แต่วันนั้นที่เรามา มันกระโดดขึ้นมาแล้วก็ร้องแบบไหนโชกุนร้องให้ดูหน่อย ร้องแบบไหน ผมไม่ร้องค่ะผมกลัวมันกระโดดขึ้นมา อ๋อกลัวกระโดดขึ้นมา น้องจ้ากลัวไหมคะ ไม่มีอะค่ะเขาติดป้ายว่าดุร้ายนักที่จอกเจ้ามาดูคือนักที่จอกข้าวหางเลยไม่ใช่ครับ อันนี้คืออะไรครับพี่โชว์หันหน้ามาก่อน จอก ไหนเล่าให้ฟังก่อน อันนี้คืออะไรครับ คือนักจิ้ง สุนัขจิ้งจอกเดี๋ยวพี่โชคุณจะพามาดูสุนัข อันนี้คือหมาป่านะครับ ทำไมเหม็นจังขี้มันเหรอ หมาป่ากำลังมองดูพี่โชกุนอยู่ แล้วก็จากไปด้วยความอยู่เป็นคู่นะครับ หมาป่ามีสองกรงนี้ก็มี เฮ้ยมันมาแล้วกลัวเราอ่ะอุ้ย อันนี้ก็จะเป็น อุ้ยมี พื้นที่ที่ทางศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์ป่าช่องก่ำบนรอบๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ อุ้ยมันป่า ไหนมีควายตรงไหนชี้ดิ นี่ครับอันนี้เยอะจังครับต้องขึ้นไปก็ใกล้เลยเนี่ย ระวังสัตว์ดุ อันนี้คือหมีควายนะครับ หมีควายตัวใหญ่ มันออกมาด้วย วิอย่ามาใกล้ตัวเรานะ นี่หมีควายหมีควายอยู่ไหน หายแปวแปว อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ครับ แปวโอ้โหนะครับหมีควายอยู่นั่น แต่ พี่โชกุนไม่เห็นหรอกเพราะว่ามันไม่โชว์ขึ้นมา มันจะ อันนี้ก็จะเป็นกรงเลี้ยงนะครับ ลิง ลิงป่า มีออกมาข้างนอกด้วย2 ตัวใช่สวัสดี นายชื่ออะไรอะเราชื่อโชกุนนะ อุ้ยอันนี้ตัวออกมาจากตัวเรื่องตัวโตครับเฮ้ยมันเดินรอบ แล้วมันก็กลับ แล้วมันก็เดินไปทางนี้อีกน่า เป็นแบบไหนลูก อย่างนี้เดินไปทางนี้แล้วมันก็กลับ แล้วมันก็จะเดินกลับมาทางนี้อีก ไป อันนี้คือลิงนะครับ เป็นลิงที่อยู่ในกรงไม่รู้ว่าเขากินอะไร แต่ดูท่าทางเขาคงอยากได้อาหารจากเรา สวัสดี เดี๋ยวคุณถามเนี่ย ดี ไปแล้วนะบายบาย ไป นี่ตัวผู้ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ป่าอย่าง อ๋อ อื่นต่อ ขึ้นอะไรอ่ะอุ๊ยมันฉลาดมากเลยมันฉลาดมากเลย มันมีอันที่กินไม่ได้กินในปากแล้วมันก็ดึงออกครับ อุ้ยนกอะไรอ่ะ
อุ้ยนกตัวหน้าอะไรอะครับ ไม่ดู มันไม่ใช่พอมาดูทางนี้ก่อนครับ เห็นแล้วเห็นแล้ว มันเรียกว่าตัวอะไรที่มันมีหางอะครับ นกยุงนี่นะฮะนกยุงตัวใหญ่เลยเห็นไหมน้องมันซูมไม่ได้ นี่ห่านนะครับ อันนี้คืออะไรครับพี่โชว์ห่านสีอะไร ดำครับมันยืนขาเดียว ห่านสีดำยืนขาเดียวห่านอยู่เป็นคู่เลยนู่นนะครับคู่ของห่านเดี๋ยวมาดูกรงต่อไปกันกรงนี้มีอะไร นกกาหังนะครับ พี่โชว์บอกนกกาหังนะครับ อยู่กันเป็นคู่นะครับ คู่จะอยู่ด้านใน กิน โอ้มันแคะไม้ด้วย ตัวใหญ่นะครับ แล้วก็ต้องร้องด้วยไหนตัวไหนร้องโชกุนโอ้เดี๋ยวเรามาดูนกยุงตัวนั้นมันคงตื่นเต้นที่เจอคนโอ้ อุ้ยตัวนั้นเนี่ยครับมันร้องที่มันอ้าปากอยู่ครับมันที่มันอ้าปากอยู่ค่ะนกยุงมันทำอย่างนี้เลยเอาหางขึ้นอะ ไหน เอาหางนั่นไงมันเอาทำแล้วมันก็เอาหางกลางอยู่ข้างหลังเอ้ย กลางยัง อย่าง เมื่อไหร่จะกลาง มันทำได้ไหมอะ เดี๋ยวต่อไปมาดูนกอะไรลูก นกเขาครับ นกเขา ไม่ใช่นกเรานะคน รับ กเขาไม่ใช่นกเราโอ้เยอะมากเลยนะครับนู่นด้านใน อันนี้นกอะไร อันนี้ก็นกเขาเหมือนกัน น่าจะมีหลายสายพันธุ์เนอะครับ แต่ว่าเราก็ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งรายละเอียดไว้ว่า อันนี้เป็นพันธุ์อะไร หลักๆก็จะเป็นนกเขา นกเขา ไม่ใช่นกเรา นกเขาไม่ใช่นกเราเยอะมากไปเดี๋ยวไปทางนี้เลยครับ